ถ้าพูดถึงภาพรวมของภาคใต้นะคะตอนนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด16จังหวัดค่ะและจากการสำรวจมีอยู่ด้วยกัน 1,031 แห่งเลยนะคะที่จะมีภาวะน้ำท่วมและดินโคลนถล่มค่ะจุดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ปลอดภัยนะคะสำหรับประชาชนในช่วงของดินชุ่มน้ำนี่แหละค่ะสำหรับกราฟิกในที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะคะก็คือพื้นที่ฝนตกดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะลองมาดูกราฟิกนี้ดูก่อนตั้งแต่ที่พายุเข้ามานะคะตั้งแต่พายุเข้ามาตั้งแต่วันที่3ค่ะลักษณะของก้อนของพายุก้อนนี้นะคะจะเป็นลักษณะที่เป็นตากลมๆในลักษณะนี้ค่ะขยับมาเรื่อยๆนะคะจนถึงใกล้กับบริเวณที่อยู่บริเวณใกล้กับแนวชายฝั่งรวมถึงเมื่อขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะจุดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดที่จะมีการแตกตัวของพายุฝนจุดที่มีการแตกตัวนี้ทำให้ลักษณะฝนนั้นมีการกระจายตัวมากขึ้นค่ะเมื่อเกิดการกระจายตัวค่ะผลกระทบที่เกิดจากภาวะของฝนตกสะสมนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่สามารถทำให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบจากพายุฝนตกหนักแต่ทีนี้มาดูในเรื่องของฝนสะสมกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะภาพที่เห็นด้านหลังนี้นะคะก็คือเรื่องของฝนสะสมที่เกิดขึ้นจากปริมาณของพายุที่เข้ามานะคะของพายุปลาบึกค่ะฝนสะสมนะคะจะเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรนะคะมาจนถึงนราธิวาสค่ะฝนสะสมในลักษณะนี้นะคะมีอยู่ประมาณ200-300มิลลิเมตรนะคะจากนั้นแล้วนะคะฝนปริมาณนี้ค่ะจะทำให้เกิดดินชุ่มน้ำซึ่งอาจเสี่ยงอันตรายได้ค่ะทีนี้คุณผู้ชมมาดูภาพถัดไปกันบ้างค่ะดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะว่าวันนี้พายุพัดเข้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเมื่อพัดเข้าจังหวัดนครศรีธรรมราชจุดนี้เป็นจุดที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของดินโคลนถล่มกับน้ำท่วมตามลงมาด้วยค่ะจุดที่เห็นนี้นะคะก็เป็นจุดที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นอำเภอสิชนอำเภอนพิตำอำเภอพุนพินนะคะอำเภอพรหมคีรีอำเภอลานสกานะคะรวมถึงอำเภอช้างกลางนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอำเภอล่อนพิบูลค่ะนอกจากนั้นยังมีอำเภอทุ่งสงรวมถึงอำเภอชะอวดอีกด้วยนะคะค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมคะมีนักวิชาการนะคะประเมินว่าถ้าหากว่าจุดเหล่านี้แหละค่ะที่มีภาวะฝนตกเกิน150มิลลิเมตรจะต้องอพยพออกไปยังสู่พื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะมาดูอีกพื้นที่หนึ่งถ้ามองโดยภาพรวมทั้งประเทศแล้วนะคะที่คุณผู้ชมเห็นในลักษณะนี้นะคะที่เป็นดาวทั้งหมดนี่แหละค่ะก็คือพื้นที่ทั้งหมด1,031 แห่งค่ะที่มีการสำรวจเรียบร้อยแล้วมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน16จังหวัดค่ะจุดเหล่านี้นะคะเสี่ยงที่จะเกิดกับน้ำท่วมมากที่สุดนะคะเพราะว่าปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สะสมขึ้นมาเรื่อยๆค่ะดินก็เริ่มชุ่มน้ำแล้วนะคะแล้วก็อิ่มตัวมากขึ้นค่ะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่ยังไม่ได้ออกมาจากพื้นที่ลาดเชิงเขาต่างๆนะคะก็ต้องรีบออกมาแล้วค่ะส่วนใครที่อยู่ในพื้นที่ศูนย์อพยพแล้วนะคะตอนนี้ถ้าคิดว่าจะขึ้นไปบนที่ลาดเชิงเขานั้นนะคะตรงนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าจุดนั้นจะมีความปลอดภัยหรือไม่เพราะขณะนี้นะคะฝนก็ทั้งตกหนักดินก็เริ่มจะถล่มลงมาก็อาจจะทับและท่วมซ้ำก็เป็นได้ค่ะ